5 เทคนิคทำโซเชียลมีเดียสำหรับสายอาร์ติสต์ก็วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการทำโซเชียลมีเดียแล้วก็การเพิ่ม engagement สำหรับคนที่เป็นสายอาร์ตสายถ่ายรูปสายวาดรูปอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขแบบคร่าวๆนะคะที่อาจจะพอช่วยได้บ้างสำหรับปัญหาตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถเขียนในคอมเมนต์ได้แต่ว่าวันนี้เนี่ยของปั่นก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆ5ข้อที่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมจากสิ่งที่ทำอยู่ก่อนแค่เปลี่ยนวิธีนิดหน่อยค่ะและคลิปนี้ทั้งหมดปั่นใช้ Galaxy Tab ที่ทำงานเหมาะสมกับสายอาร์ตแล้วก็เหมาะกับการใช้โซเชียลมีเดียทั้ง5เทคนิคที่ปั่นกำลังจะพูดถึงค่ะทิปเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างจะไปทางสายวาดรูปมากกว่าเพราะว่าปัญหาของสายเราก็คือเราใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะกว่าที่จะผลิตคอนเทนต์อันหนึ่งได้อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นวิธีที่แบบดีที่สุดเป็นคำตอบของทุกอย่างแต่ว่าก็คือเป็นประสบการณ์ที่ปั่นเคยทำโซเชียลมีเดียมาก่อนแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยปั่นก็คือลงแต่ภาพวาดเหมือนกันปัญหาใหญ่ที่สุดที่เจอเลยก็คือ engagement มัน drop ค่ะเพจมันโดนลด reach เยอะมากเพราะว่ากว่าเราจะวาดรูปเสร็จรูปนึงอย่างเงี้ยบางทีเดือนนึงทำได้แค่ 2-3 รูปเพจมันก็ล้ามันก็ไม่มีคนดูอะไรอย่างเงี้ยข้อแรก AI ชอบใบหน้าค่ะเวลาที่เราลงงานไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจทุกอย่างเกี่ยวกับผลงานเราคือ AI ของแต่ละแพลตฟอร์มซึ่ง AI พวกนี้เขาเหมือนเป็นตำรวจโซเชียลมีเดียค่ะที่เขามีหน้าที่ที่จะตามหาคอนเทนต์ที่ดีที่สุดเพื่อเสิร์ฟให้กับคนดู2ก็คือทำให้คนไม่ออกไปจากแพลตฟอร์มและข้อสุดท้ายเลยก็คือเขาต้องป้องกันไม่ให้มีคอนเทนต์อันตรายหรือว่าอะไรก็ตามที่ harmful กับ community ใช่ไหมทำให้เวลาที่เราตั้ง thumbnail หรือเวลาเราเลือกภาพ cover เนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงภาพของผู้กันเกรียงปากกาค่ะเพราะว่ามันมีความคมบางทีพวก AI อัลกอริทึมเขาแยกไม่ออกว่าอันนี้เกรียงวาดรูปหรือว่ามีดอะไรเงี้ยเขาก็จะนึกว่าคอนเทนต์เราอันตรายสิ่งที่ AI ชอบนะคะก็คือใบหน้าคนค่ะโดยเฉพาะหน้าคนยิ้มเพราะว่าพวกซอฟต์แวร์พวกนี้เขาสามารถ recognize หน้าคนได้แล้วยิ่งแบบหน้าคน expression ดูมีความสุขอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าคอนเทนต์เนี้ยน่าจะ positive แล้วก็สีสันที่สดใสแล้วแยกรูปทรงออกชัดเจนนะคะก็เป็นอีกอย่างนึงที่ AI ชอบสมมุติว่าเราถ่ายภาพเป็ดสีเหลือง1อันบนพื้นขาวอย่างเงี้ย AI มันก็จะบอกได้ทันทีว่าอันนี้คือเป็ดสีเหลืองนะอันนี้ปลอดภัยแต่ถ้าเกิดเราถ่ายเป็ดสีเหลืองบนพื้นสีเหลืองอีกบางที AI แยกไม่ออกว่าคืออะไรเห็นแต่ลูกตากลมๆ2อันไม่เข้าใจว่าคืออะไรมันก็ให้คะแนนเราน้อยลงอะไรอย่างงี้ดังนั้นแบบเวลาที่เลือกภาพ cover เลือกภาพ thumbnail เนี่ยก็พยายามเลือกใบหน้าที่ดู positive นะคะแล้วก็เลือก object ที่เคลียร์ชัดๆที่ AI น่าจะจำได้แล้วเราก็จะทำ thumbnail ด้วยแอปบน Galaxy Tab S8 Ultra ที่หน้าจอมีขนาดใหญ่ 14.6 นิ้วแล้วก็มีสีสันชัดเจนทำกราฟิกได้สะดวกนะคะแล้วก็มีเด็กโหมดนะคะที่เหมาะกับการทำงานโดยเฉพาะสายโซเชียลของปั่นมากๆเพราะว่าปกติปั่นจะโพสต์งานผ่านคอมแต่ว่าตั้งแต่มีตัวแท็บตัวนี้เนี่ยปั่นทั้งวาดรูปตัดวิดีโอตั้งแคปชั่นทำพรีเซนต์แล้วก็อัพงานผ่านเด็กโหมดได้เลยเด็กโหมดเนี่ยนอกจากจะเปิดแอปได้หลายแอปแล้วพอติดคีย์บอร์ดเข้าไปนะคะก็ทำงานได้เหมือนคอมเครื่องนึงเลยทีนี้กลับมาข้อที่ป่านบอกก่อนหน้านี้ว่า AI เขาพยายามจะทำให้คนอยู่ในแพลตฟอร์มของเขานานที่สุดแล้วไม่กระเด็นออกไปนอกแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยแปลว่าเวลาที่เราลงลิงก์อะไรต่างๆเช่นเชื่อมไปยัง Discord เชื่อมไปยัง Twitter เชื่อมไปยังอะไรก็ตามที่มันเป็นคนละบริษัทกันนะคะคอนเทนต์ที่มีข้อความแบบนี้โซเชียลมีเดียจะไม่ชอบเพราะว่าเรากำลังเอาลูกค้าของเขาออกไปยังแพลตฟอร์มอื่นเขาก็จะลด reach เราลงเราก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงเอามาแปะในคอมเมนต์หรือลงเป็นภาพหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ลองไปเลือกวิธีการดูว่าเราจะชวนคนไปยังโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรายังไงโดยที่ไม่ให้ AI เขาข้อที่2ถ่ายขั้นตอนการทำงานของเราค่ะถ้าถ่ายวิดีโอไม่ถนัดถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้แต่ว่าถ้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ก็จะดีมากเลยเพราะว่าตอนนี้มันมีโซเชียลมีเดียหลายๆอันที่เหมาะสมกับแพลตฟอร์มวิดีโอที่ไม่ใช่ YouTube เช่น TikTok ที่เราสามารถใช้มือถือถ่ายง่ายๆสั้นๆแล้วเราก็ลงได้และ engagement ก็ดีและสำหรับคนที่ไม่ถนัดจะถ่ายจากมือถือนะคะตัวแท็บยังสามารถอัดหน้าจอค่ะแล้วก็เอาภาพที่อัดไปทำ Reel จะลง TikTok หรือว่าจะ Instagram ก็ได้ก็จะทำให้ง่ายกับสายวาดมากขึ้นนะคะขั้นตอนการตัดวิดีโอและการถ่ายทำของเราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแบบ1ภาพ1วิดีโอนะเราสามารถ1ภาพแยกเป็นหลายๆวิดีโอได้เพราะว่าเราสามารถถ่ายตอนที่กำลังตัดเส้นอันนี้ก็จบไปละ1 Reel ตอนลงสีจบไปอีก1 Reel ตอนผลงานเสร็จแล้วค่อยๆโชว์ผลงานไปทีละจุดอีก1 Reel แปลว่า1ภาพที่เราวาดเราสามารถทำคอนเทนต์ได้3คอนเทนต์แล้วนะซึ่งมันเพิ่มมากขึ้นกว่าเวลาเราลงภาพนิ่งภาพเดียวเยอะมาก
แล้วเวลาที่เราตัดวิดีโอหรือทำรีวิวต่างๆเนี่ยเรายังใส่เพลงเราเล่าเรื่องเราพากย์เสียงลงไปได้มันทำให้ทุกอย่างมันน่าสนใจมากขึ้นได้เยอะดังนั้นแบบว่าfilm photograph and videograph your process เอาไว้นะคะอย่าทิ้งเพราะว่าเวลาที่เราวาดรูปกันเนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่น่าสนใจน่าดูมากๆเลยทิปต่อไปนะคะก็คือการทำงานเป็น collection ค่ะการทำงานเป็น collection เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างเลยอย่างแรกก็คือเราไม่ต้องคิดมากว่าเราจะวาดอะไรสมมติว่าเราตั้งใจว่าอาทิตย์นี้เราจะวาดรูปทั้งหมด7วันเราก็วาดรูปไปเลยวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์7สีแล้วเวลาที่เราเลือกหัวข้อมาทำ collection เนี่ยเราก็จะเลือกหัวข้อที่เราคิดว่าคนจะสนใจนะคะเช่นการ์ตูนกรุ๊ปเลือดการ์ตูนราศีการ์ตูนวันเกิดก็คือเลือกไปเลยเสร็จแล้วพอเราวาดเป็นคอลเลกชันออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะรวมทั้งคอลเลกชันอยู่ในอัลบั้มเดียวแล้วก็เขียนเนื้อเรื่องแล้วให้คนแชร์ทีเดียวก็ได้หรือเราสามารถที่จะลงแยกเป็นรูปๆหรือแยกเป็นวิดีโอเล็กๆก็ได้แต่เราจะต้องใส่แท็กและคีย์เวิร์ดเกี่ยวกับคอลเลกชันของเราลงไปนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมุติว่ามันมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งเกิดไวรัลขึ้นมาเนี่ยมันจะดึงให้ทุกชิ้นในคอลเลกชันที่มีแท็กเดียวกันได้ engagement เพิ่มตามไปด้วยแล้วพอเราทำแบบนี้มากๆเข้ามันจะเกิด ecology ที่คนวนเวียนกับเขามาดูงานของเราในคอลเลกชันต่างๆไปเรื่อยๆและบอกว่ากราฟิกทั้งคอลเลกชันที่ปั่นใช้ในคลิปนี้ปั่นใช้แท็บวาดทั้งหมดเลยค่ะเจ้าแท็บตัวนี้นอกจากจะสามารถวาดรูปได้ด้วย S Pen ที่มีความเร็วความไวและตอบสนองอย่างดีแล้วเนี่ยยังไม่ต้องชาร์จหรือว่าเชื่อมบ่อยด้วยเทคนิคต่อไปนะคะก็คือ timely content ค่ะอันนี้เนี่ยก็คือต่อเนื่องจากหัวข้อ collection เนอะสมมติว่าเราทำ collection เรื่องต่างๆไปจนกระทั่งหมดมุกแล้วเนี่ยการที่เราอิงสถานการณ์อีเวนต์หรือเทศกาลสำคัญต่างๆบนโลกเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม engagement ให้กับเราได้เหมือนกันเพราะว่าในช่วงเทศกาลเช่นวาเลนไทน์คริสต์มาสหรืออะไรต่างๆเนี่ยคนก็จะเสิร์ชใช่ไหมคะว่าแบบคริสต์มาสนี้ทำอะไรดีวาเลนไทน์ให้นู่นนี่กับใครดีอะไรอย่างเงี้ยพอเราตั้งชื่อหัวข้อเราเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆที่ไม่รู้จักเรามาก่อนเลยเนี่ยบังเอิญมาเจอคอนเทนต์ของเราแล้วก็อาจจะรู้สึกชอบและที่สำคัญก็คือพวก timely content แบบนี้ค่ะเราสามารถวางแผนไว้ล่วงหน้าได้สมมติว่าเราจะลงคอนเทนต์คริสต์มาสเราอาจจะว่าเตรียมไว้ตั้งแต่เดือนออกโทเบอร์เราก็ได้ซึ่งมันทำให้งานเราอลังการงานสร้างได้เพราะเราวางแผนไว้ก่อนแล้วนอกจากผลงานที่ทำเป็นคอลเลกชันแล้วและยังวางแผน real life event ก็ได้หรือเราจะทำของขวัญทำกิฟต์ให้กับผู้ชมของเราก็ได้คือมันช่วยให้เราวางแผนได้ค่ะทำรีคอนเทนต์ซึ่งก็เป็นเรื่องดีซึ่งเราสามารถค้นหา Research จดไอเดียร่างภาพคร่าวๆไปพร้อมกันด้วยฟีเจอร์ Multi Window ที่ใช้งาน3แอปพร้อมกันได้นะคะตัวแอปทั้ง3ที่เปิดพร้อมกันเนี่ยเขาเปลี่ยน Layout ได้ตั้ง4แบบนะคะเหมาะกับการทำงานที่ต้องเสิร์ชต้องโจทย์ต้องวาดหรือวันไหนที่ปั่นต้องประชุมไปพร้อมๆกันเนี่ยปั่นก็ใช้ได้อย่างถนัดมือค่ะข้อที่5นะคะข้อสุดท้ายแล้วก็คือ storytelling ค่ะหลายๆคนเนี่ยเวลาที่ลงงานตัวเองก็คือบอกว่าไม่รู้จะเขียนแคปชั่นอะไรไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไรใช่ไหมจริงๆเรื่องที่เราเจอระหว่างการทำงานไม่ว่าจะเราใช้กระดาษอะไรเราใช้ผู้กันอะไรปัญหาที่เราเจอในงานนี้คืออะไรเราแก้ปัญหายังไงแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจวาดรูปนี้ออกมาทั้งหมดเนี้ยคือไอเดียเขียนแคปชั่นและคือสตอรี่ที่คนอยากจะฟังคือเราเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องคนอื่นว่าเวลาเขาวาดรูปเขาคิดอะไรอยู่แล้วเราก็เห็นเวลาที่เราไปตามอาร์ตแกลเลอรี่เวลามีคนเล่าเรื่องนี้คนก็ฟังเหมือนกันรวมถึงคลิปในเพจเรามันก็คือคลิปที่เราเล่าเรื่องว่าเราทำงานยังไงดังนั้นแบบเรื่องต่างๆพวกนี้ที่โอเคคนวาดอาจจะรู้สึกว่าก็ปกตินี่ปกติฉันก็ลงสีตัดเส้นแบบนี้นี่บางทีมันเป็นเรื่องที่คนอื่นไม่รู้แล้วคนอื่นอยากรู้เราก็จดเอาไว้แล้วก็อย่าลืมเอามาเล่านะคะเพราะว่าทั้งหมดเลยนะนอกจากมันจะทำให้เรามีหัวข้อที่จะสนทนากับลูกเพจเราแล้วเนี่ยมันยังทำให้คุณเกิดแบรนดิ้งของตัวเองด้วยทำให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็รู้จักคุณมากขึ้นว่าคุณเป็นคนยังไงคุณมีวิธีแก้ปัญหายังไงแล้วคุณชอบใช้เทคนิคอะไรซึ่งทั้งหมดนี้ค่ะมันทำให้เกิดคอมมูนิตี้ในเพจที่ดีแล้วก็ทำให้คนที่เข้ามาดูผลงานมีหัวข้อที่จะพิมพ์คอมเมนต์หรือพูดคุยกับคุณก็ประมาณนี้ค่ะเทคนิคสำหรับการทำโซเชียลมีเดียสำหรับอาร์ติสต์เราคิดว่าทั้ง5เทคนิคที่ว่ามาเนี่ยไม่ได้ต้องทำอะไรมากกว่าเดิมที่เคยทำอยู่เท่าไหร่อาจจะต้องถ่ายเวลาตัวเองวาดรูปเพิ่มขึ้นหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้มากไม่ได้ยากจนเกินไปไม่ได้เปลี่ยนฮับบิตเรามากเท่านี้เราก็น่าจะมีคอนเทนต์ลงในเพจตัวเองสัก 2-3 คอนเทนต์ต่อสัปดาห์หรืออย่างน้อยก็มากขึ้นสัก 30-40% ก็ยังดีเพื่อให้เพจมันไม่ล้างเนาะและไม่ว่าจะกดไหนๆของโซเชียลมีเดีย Galaxy Tab S8 Ultra ก็ตอบโจทย์หมดจบในเครื่องเดียวทำงานได้อย่างลื่นไหลถนัดมือออกจากกรอบการทำงานแบบเดิมๆอีกทั้งประสิทธิภาพในการทำงานก็ยังเพิ่มมากขึ้นด้วย Samsung Galaxy Tab S8 Series ราคาเริ่มต้นเพียง 23,900 บาทสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อได้โดยตรงที่ samsung.com นะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำคอนเทนต์ค่ะสำหรับวันนี้ปั่นก็ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ